ทุ่มเทกับงานทำทุกวันให้ดีสู้แค่กำลังที่มีไม่รวยแต่ก็สุขใจทำแค่ที่เราไหวเกินไปก็ปล่อยวางสนใจแค่คนรอบข้างมองผ่านคนที่ไม่เกี่ยวข้องครอบครัวต้องมาก่อนเหนื่อยท้อก็มีบ้างไม่ถอยสักอย่างเดินหน้าอย่างเดียวสู้ๆไปครับ